ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1353 บุคคลอาจพาปศุสัตว์ของตนผ่านหรือเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นซึ่งมิได้กั้นเพื่อไปเลี้ยงและอาจเข้าไปเอาน้ำในบ่อหรือสระในที่เช่นว่านั้นมาใช้ได้เว้นแต่ที่ดินเป็นที่เพาะปลูกหรือเตรียมเพื่อเพาะปลูกหว่านหรือมีธัญชาติขึ้นอยู่แล้วแต่ท่านว่าเจ้าของที่ดินย่อมห้ามได้เสมอ